รถเสียไหมไม่รู้ตั้งแต่หน้าสุสานแล้วเห็นจอดอยู่เดี๋ยวไปบอกวิทย์ก่อนรถ2 คันยักษ์กับจ่าไข่รอเดี๋ยวก็ได้